ในทางแพ่งก็ข้อต่อสู้ที่คุณทรายจะต่อสู้คดีที่มีการฟ้องคุณทรายเนี่ยเราก็พบว่ามีข้อมูลเพียงพอที่จะต่อสู้ได้และมีโอกาสชนะค่อนข้างเยอะนะฮะในข้อสำคัญก็คือว่าประเด็นเรื่องปัญหาของการฟ้องที่อาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายนั้นก็มีอยู่นะครับส่วนเรื่องคดีอาญาที่เกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยอันนี้ก็ต้องยืนยันว่าอายุความของคดีเนี่ยยังเหลืออยู่ไม่น้อยกว่า5 ปีถึง 9 ปี แล้วแต่ว่าบุคคลผู้ใดเป็นกระทำในช่วงใดนะนี่ที่เราตรวจสอบเราก็พบว่าจากที่ถูกล่วงละเมิดในช่วงอายุ9 ถึง 15 ปีเนี่ยนะครับอายุความยังเหลือเยอะในเรื่องเหล่านี้ทั้งเรื่องของการกระทำชำเราและการอนาจารเนี่ยอายุความยังอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะกระทำกับเด็กนะครับส่วนในเรื่องของมีพยานหลักฐานนะฮะหลายประการที่คุณทรายนำมาให้เนี่ยแล้วก็สะท้อนหรือว่าคุณทรายยังไม่ได้รับประโยชน์หลายอย่างนะฮะที่ตัวเองต้องพึงได้รับในฐานะทายาทผู้รับมรดกจากคุณตาและคุณยายแล้วก็เราก็มีเอกสารที่ชี้ได้ชัดว่าอาจจะมีปัญหาในทางคดีอาญากับบุคคลที่กระทำการเบียดบังเอาทรัพย์นั้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่คิดว่าในทางคดีเนี่ยอาจจะมีการดำเนินคดีในเรื่องเหล่านี้ต่อนะในอนาคตข้างหน้าซึ่งหมายความว่าก็เป็นการเรียกร้องไม่ใช่ทางแพ่งอย่างเดียวนะเป็นอาญาด้วยในเรื่องเหล่านี้ว่าใครเบียดบังทรัพย์นั้นไปก็คงจะต้องนำมาคืนละถ้าไม่คืนก็คงจะต้องรับผลในทางอาญาที่เยอะขึ้นในฐานะเบียดบังทรัพย์มรดกหรือยักยอกทรัพย์มรดกนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลที่เราได้รับแล้วก็สามารถวิเคราะห์ในทางกฎหมายออกมาได้นะครับในกรณีที่กล่าวนี้ครับคุณครับคลิปเสียงเป็นอย่างดีนะครับซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีในการรักษาข้อมูลนะครับไม่แน่ใจว่าเรียนวิธีการเก็บพยานหลักฐานหรือเปล่านะครับทีนี้เนี่ยตัวคลิปเสียงที่คุณทรายนำมาให้นะครับก็ตรวจสอบแล้วนะครับว่าเป็นคลิปเสียงต้นฉบับที่มาจากเครื่องมือถือเครื่องเก่าของคุณทรายซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือเปลี่ยนเครื่องไปแล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ตรวจสอบว่ามันเป็นต้นฉบับนะครับมาจากไหนนะครับแล้วก็มาอย่างไรนะครับแล้วก็มีการส่งต่อแบบถูกวิธีนะครับซึ่งการเก็บข้อมูลหลักฐานที่ถูกวิธีแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะสามารถทำให้พยานหลักฐานหรือว่าคลิปเสียงเนี่ยมันมีน้ำหนักขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่ฝังอยู่ในคลิปนะครับหรือว่าข้อมูลที่เราถอดออกมาเป็นคลื่นสัญญาณเสียงนะครับไม่มีตรงไหนที่บ่งบอกว่าคลิปเสียงนี้เนี่ยเป็นการตัดต่อหรือว่าการใช้ AI เลยนะครับซึ่งณวันที่คุณทรายมีการอัดเสียงเนี่ยนะครับตอนนั้นก็น่าจะยังไม่ได้มี AI ในการทำฉลาดขนาดนี้นะครับซึ่งตรวจสอบง่ายมากครับนะครับก็ในส่วนของ Digital Forensic เนี่ยคิดว่าคลิปเสียงนี้นะครับเดี๋ยวทางมูลนิธิก็น่าจะต้องนำไปทำต่อนะครับแล้วก็นำไปใช้ในชั้นศาลนะครับทีนี้มันจะใช้ในชั้นศาลได้หรือไม่นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าพยานหลักฐานประกอบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นLINE แอปพลิเคชันที่มีการแคปหน้าจอขึ้นมานะครับพยานบุคคลที่อยู่ในช่วงและระยะเวลาเดียวกันกับที่มีการเกิดคลิปเสียงนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้มองว่าคลิปเสียงสามารถใช้เป็นหลักฐานได้หรือไม่นะครับมันจะมีน้ำหนักนะครับต่อเมื่อเราเอามาประกอบเข้าด้วยกันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พิสูจน์แล้วนะครับซึ่งจะพิสูจน์ด้วยวิธีการไหนก็จะมีผลลัพธ์ที่เหมือนกันนะครับก็สรุปว่าคลิปเสียงเป็นคลิปเสียงจริงนะครับแล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ครับยังไม่ได้พูดออกมานะครับแต่วันนี้เราสามารถพูดออกมาได้แล้วต่อจากนี้ไปครับทรายจะมอบหน้าที่การเจรจาแล้วการสื่อสารเรื่องส่วนเกี่ยวกับคดีต่อให้กับมูลนิธิยามเข้าแผ่นดินนะครับแล้วก็พวกเราก็จะเดินทางและทำงานด้วยกันจนกว่าถึงแล้วเราก็จะไปอยู่ด้วยกันวันที่10 มิถุนายนซึ่งเป็นวันนัดศาลที่ทรายจะต้องขึ้นศาลนะครับครับผมถ้าชื่นชอบปั๊บนิวส์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันได้เลยนะครับ